หรับบทเรียนที่ 1 ของรายวิชานี้คือความสำคัญและแนวคิดทางด้านสเต็มศึกษาเรามาดูกันนะคะว่าสเต็มศึกษาคืออะไรและมีความสำคัญอย่างไรกับการดำรงชีวิตในปัจจุบันหากเราสังเกตเรื่องราวต่างๆในปัจจุบันจะพบว่าสิ่งต่างๆรอบตัวมีการแปลงอย่างรวดเร็วซึ่งอาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเรากำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในแบบที่เราอาจจะไม่สามารถคาดเดาได้หรือในลักษณะที่เรียกว่า VUCA World หรือ Bunny World ทั้งนี้มีปัจจัยสำคัญอันเนื่องมาจากความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีส่งผลให้โลกมีการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วทั้งด้านดิจิทัลและการเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 สำหรับประเทศไทยเองถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ยังติดกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลางการเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ย่อมได้รับผลกระทบจากกระแสโลกาภิวัตน์ดังกล่าวปัญหาทางด้านเศรษฐกิจรวมทั้งระบบการศึกษาที่ยังมีปัญหาหลายประการประเทศไทยจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ถึงพุทธศักราช 2580 เป็นยุทธศาสตร์เพื่อเตรียมพลเมืองไทยให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงจากโลกาภิวัตน์และความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งการเตรียมคนให้มีสมรรถนะทางด้านสเต็มเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งในการขับเคลื่อนพลเมืองไทยให้มีความพร้อมในการเผชิญกับสภาวะดังกล่าวเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้สเต็มในประเทศไทยมีเป้าหมายสำคัญ3ประการได้แก่ 1. เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันด้านสเต็มและช่วยยกระดับคะแนนประเมินด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ให้ทัดเทียมกับนานาชาติ 2. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนในสาขาที่เกี่ยวข้องกับสเต็มมากขึ้นเพื่อเพิ่มจำนวนบุคลากรที่ทำงานในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสเต็มเช่นวิศวกรนักคอมพิวเตอร์เป็นต้น 3. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกคนเป็นพลเมืองที่ฉลาดรู้ด้านสเต็มคือสามารถนำความรู้และทักษะที่เกี่ยวข้องกับสเต็มไปใช้ในการดำรงชีวิตในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีสเต็มศึกษาได้รับความสนใจอย่างแพร่หลายในไทยและต่างประเทศทั้งนี้เพราะสเต็มเป็นแนวคิดของการจัดการศึกษาที่มุ่งการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมและคณิตศาสตร์การจัดการศึกษาตามแนวทางสเต็มศึกษาเป็นการบูรณาการทั้ง4ข้างต้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหาในสถานการณ์จริงนอกชั้นเรียนรวมทั้งการสร้างและพัฒนากระบวนการและผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของผู้เรียนเองชุมชนสังคมและประเทศชาติสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศหนึ่งที่ใช้แนวคิดนี้มาขับเคลื่อนประเทศเพราะประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานคุณภาพเยาวชนไม่สนใจการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีเมื่อสำเร็จการศึกษาผู้เรียนไม่สามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้เพื่อการประกอบอาชีพโดยเฉพาะอาชีพวิศวกรซึ่งกำลังเป็นอาชีพที่ขาดแคลนมากในสหรัฐอเมริกาดังนั้นภาครัฐจึงได้ดำเนินการปฏิรูปการศึกษาวิทยาศาสตร์โดยตั้งเป้าหมายของการศึกษาวิทยาศาสตร์ว่าต้องสามารถพัฒนาให้ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะทางวิทยาศาสตร์ควบคู่กับความรู้และทักษะทางวิศวกรรมศาสตร์แนวทางการจัดการเรียนรู้ที่กำลังได้รับความสนใจกันอย่างมากในปัจจุบันเป็นแนวคิดการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการเนื้อหาและทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าด้วยกันซึ่งรวมเรียกว่า STEM ศึกษาหรือ STEM Education สำหรับความหมายของ STEM คืออะไร STEM คือการสอนแบบบูรณาการข้ามกลุ่มสาระวิชา Interdisciplinary Integration ระหว่างศาสตร์สาขาต่างๆได้แก่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์โดยนำจุดเด่นของธรรมชาติตลอดจนวิธีการสอนของแต่ละสาขาวิชามาผสมผสานกันอย่างลงตัวเพื่อให้ผู้เรียนนำความรู้ทุกแขนงมาใช้ในการแก้ปัญหาการค้นคว้าและพัฒนาสิ่งต่างๆในสถานการณ์โลกปัจจุบันซึ่งอาศัยการจัดการเรียนรู้ที่ผู้สอนหลายสาขาวิชาร่วมมือกันเพราะในการทำงานจริงในชีวิตประจำวันนั้นต้องใช้ความรู้หลายด้านในการทำงานทั้งสิ้นไม่ได้แยกใช้ความรู้เป็นส่วนๆองค์ประกอบของ STEM ศึกษาแน่นอนว่า STEM ศึกษาเป็นการบูรณาการระหว่างศาสตร์สาขาต่างๆได้แก่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์
ทั้งนี้ได้นำจุดเด่นของธรรมชาติของสาขาวิชาต่างๆมาผสมผสานกันกล่าวคือมีการใช้องค์ประกอบของวิทยาศาสตร์ซึ่งเน้นเกี่ยวกับความเข้าใจในธรรมชาติโดยนักการศึกษามักชี้แนะให้ผู้สอนใช้วิธีการสอนวิทยาศาสตร์ด้วยกระบวนการสืบเสาะหรือ inquiry based learning กิจกรรมการสอนแบบแก้ปัญหา scientific problem based learning ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับผู้เรียนระดับประถมศึกษาจนถึงระดับมัธยมศึกษาการสอนวิทยาศาสตร์ในสเต็มจะทำให้นักเรียนสนใจมีความกระตือรือร้นรู้สึกท้าทายและเกิดความมั่นใจในการเรียนส่งผลให้ผู้เรียนสนใจที่จะเรียนในสาขาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นที่สูงขึ้นและประสบความสำเร็จมากขึ้นองค์ประกอบทางด้านเทคโนโลยีเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการแก้ปัญหาปรับปรุงพัฒนาสิ่งต่างๆหรือกระบวนการต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการของคนเราโดยผ่านกระบวนการทำงานทางเทคโนโลยีที่เรียกว่า Design Process ซึ่งคล้ายกระบวนการสืบเสาะดังนั้นเทคโนโลยีจึงไม่ได้หมายถึงคอมพิวเตอร์หรือ ICT ตามที่คนส่วนใหญ่เข้าใจเท่านั้นองค์ประกอบที่ 3 วิศวกรรมศาสตร์ซึ่งเป็นวิชาที่ว่าด้วยการคิดสร้างสรรค์การพัฒนานวัตกรรมต่างๆโดยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อสร้างสรรค์สิ่งต่างๆอย่างเป็นระบบองค์ประกอบที่ 4 คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ไม่ได้หมายถึงการนับจำนวนเท่านั้นแต่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบอื่นได้แก่กระบวนการคิดทางคณิตศาสตร์ Mathematical Thinking ซึ่งได้แก่การเปรียบเทียบการจำแนกจัดกลุ่มการจัดแบบรูปและการบอกรูปร่างและคุณสมบัติส่วนที่ 2 ภาษาทางคณิตศาสตร์เด็กจะสามารถถ่ายทอดความคิดหรือความเข้าใจความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์โดยใช้ภาษาทางคณิตศาสตร์ในการสื่อสารเช่นมากกว่าน้อยกว่าเล็กกว่าใหญ่กว่าและประการสุดท้ายคือการส่งเสริมการคิดคณิตศาสตร์ขั้นสูงซึ่งองค์ประกอบทั้ง4ศาสตร์ที่กล่าวมาจะถูกนำมาบูรณาการสอดคล้องตามแนวคิดสเต็มศึกษาของ Knowledge and Kelly ดังภาพที่ 1เป็นกรอบแนวคิดของการบูรณาการสเต็มศึกษาตามแนวคิดของ Kelly and Knowledge 2016 จะเห็นได้ว่าสเต็มศึกษาเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการการออกแบบเชิงวิศวกรรมศาสตร์การคิดทางคณิตศาสตร์การรู้เท่าทันเทคโนโลยีและกระบวนการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นการทำงานตั้งแต่2ศาสตร์ขึ้นไปเชื่อมโยงกับการปฏิบัติที่สอดคล้องกับบริบทจริงเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันทฤษฎีที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษาทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองโดยการสร้างสรรค์ชิ้นงานหรือ constructionism ซึ่งเป็นทฤษฎีที่พัฒนาพื้นฐานมาจากทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของ Piaget เช่นเดียวกับ constructivism หรือทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองแนวความคิดของทฤษฎีนี้คือการเรียนรู้ที่ดีเกิดจากการสร้างพลังความรู้ในตนเองไปสร้างสรรค์ชิ้นงานโดยอาศัยสื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมจะทำให้เห็นความคิดนั้นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้นความรู้ที่ผู้เรียนสร้างขึ้นในตนเองนี้จะมีความหมายต่อผู้เรียนและจะอยู่คงทนผู้เรียนจะไม่ลืมง่ายและจะสามารถถ่ายทอดให้ผู้อื่นเข้าใจความคิดของตนได้ดีและยังจะเป็นฐานให้ผู้เรียนสามารถสร้างความรู้ใหม่ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดข้อดีของการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษา 1. ส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจในวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น 2. ช่วยให้การเรียนรู้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มีความหมายมากยิ่งขึ้นผ่านการนำไปออกแบบและแก้ปัญหาตามแนวทางของวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีในบริบทที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน 3. ส่งเสริมให้มีความเข้าใจและทักษะในการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ดี 4. ผู้เรียนมีทักษะในการเรียนรู้และการประยุกต์ใช้ข้ามศาสตร์ได้ 5. ผู้เรียนเห็นความสำคัญของวิศวกรรมศาสตร์มากยิ่งขึ้น